who I'm gon' call when it's time to ride? Yeah, who gon' pull up when it's time to slide? Yeah, me and my brother, we stick together, no other. We blowing up like a bubble and we took over no other. Yeah, who I'm gon' call when it's time to ride? Yeah, who gon' pull up when it's time to slide?โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับผมบรรยากาศในสนามสงขลาสปีดก็ที่สนามสงขลาสปีดเบย์นั่นแหละนะครับผมจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศในสนามนอกจากที่ว่าหลายๆที่ปิดไปนานแสนนานนะผมวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศในงานว่าการที่กลับมามีสนามแบบยังไงวะก็คือแบบว่าในรอบหลายๆแบบเป็นปีโควิดอะไรอย่างนี้นะผมคือหลายที่ผ่านมาคือโควิดเยอะมากแล้วก็คนก็แบบจะรู้สึกแบบเส้นคันเร่งอะไรเงี้ยนะครับผมก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศคร่าวๆนะครับผมสำหรับในบรรยากาศในงานก่อนที่จะไปดูคลิปแว้นต่างๆนะครับผมก็จะให้ทุกคนไปดูบรรยากาศก่อนนะครับผมก็คลิปแว้นมีเยอะมากมีทั้งมีคนมาลองขี่รถมีทั้ง360 องศามีทั้งกล้องโกโปรนะครับโกโปร8ที่ติดค้างก็จะมีหมดมีทุกอย่างเลยนะครับแล้วจะมีการแข่งขันของช่างโตยด้วยนะครับผมก็จะเป็นแข่งเจ้าน่าจะเป็น53แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นกล่องเปิดกล่องปิดหรือกล่องแบบอะไรทุกอย่างฮะน่าจะเป็น53ของพี่เบลนะครับที่แข่งแล้วก็รอดูคลิปรายการนะครับผมก็ต้องรอดูคลิปกันเพราะว่าผมไม่สามารถที่จะบอกได้นะครับผมก็ไม่อยากจะแอคอะไรมากมายนะก็อยากให้ทุกคนได้ลองดูคลิปกันก่อนนะก็แต่วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศในงานเลยว่าคนแม่งโคตรเยอะที่มาแว้นเยอะมากสงขลาคือเยอะจริงๆนะผมบางคนมาแว้นแล้วก็กลับแว้นก็กลับบางคนแว้นแล้วก็อยู่จนเสร็จงานนะครับผมอยู่จนเสร็จการแข่งขันก็มีหลายเยอะมากนะครับผมคลิปมีเยอะมากในสนามครับแต่ผมบอกเลยว่ามันทั้ง360นะครับผมคือบรรยากาศบอกเลยว่ามันจะมีอยู่อย่างเดียวที่รู้สึกว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นคือการที่เราไปขี่รถในสนามแล้วฝนตกอยู่ๆฝนก็ตกลงมานะครับก็ผมงงมากว่าทำไมเวลาเราจัดการแข่งขันแล้วฝนมาตกอะไรประมาณนี้นะผมก็มันอาจจะเป็นรู้กันอยู่นะครับผมจะประมาณนั้นนะครับผมแต่ว่าฝนตกเลยแว้นกลางฝนเลยวัยรุ่นก็แว้นกลางฝนแบบออกตัวท้ายฟรีแบบพี่แท็กแบบโอ้โหเยอะแยะมากเดี๋ยวรอชมกันแล้วผมบอกเลยว่ามันจริงๆนะสำหรับคลิปขับสำหรับคลิปชุดนี้นะคลิปที่ไปสนามสงขลาเพราะว่าบางคนที่คันเร่งกลับมาแบบสนามเปิดก็แบบไปเปิดปล่อยแบบคันเร่งในสนามอะไรอย่างนี้นะครับผมก็มีเยอะแยะนะครับผมวันนี้ก็ให้ทุกคนไปดูบรรยากาศก่อนนะครับผมไปดูไปชมกันว่าบรรยากาศในสนามเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ใครที่ดูคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดซับสไครป์เป็นกำลังใจให้พี่เบลด้วยนะครับผมก็เป็นบรรยากาศแหละคลิปนี้เท่าบรรยากาศในสนามเลยนะครับผมอย่างเดียวเลยนะครับไม่มีอะไรมากนะครับก็เดี๋ยวไว้คลิปต่างๆผมก็จะทยอยลงไปให้นะครับวันนี้ผมก็จะลงไปให้ทั้งหมดเลยนะครับก็จะลงไว้แล้วทุกคนได้รับชมกันนะครับผมก็ฝากกันด้วยผมฝากด้วยนะเป็นกำลังใจให้หน่อยนะผมก็เป็นคลิปบรรยากาศล้วนๆเลยนะครับผมใครที่ดูจบแล้วก็รอชมคลิปหน้าผมบอกเลยว่ามันจริงๆวันอย่างเดียววันด้วยแข่งด้วยมีครบจริงไงก็ไม่มีอะไรมากนะใครที่อยากจะสมัครตัวขี่ก็สามารถส่งคลิปมาได้นะครับจนวันนี้ทุกวันนี้ก็สามารถส่งได้ก่อนวันที่25นะครับผมก็สามารถส่งคลิปมาได้นะครับตอนนี้พี่เบลก็ทำการหาตัวขี่อยู่นะผมแนะนำเลยให้รีบส่งมาแต่งกายให้ครบหมวกถุงมือกางเกงรองเท้านะครับผมใส่ให้ครบมันจะดีมากนะครับเป็นการเซฟตัวเราด้วยนะครับผมก็ใส่และเข้ามาสมัครกันเยอะๆนะครับผมไปชมกันก่อนบรรยากาศฝากด้วยคลิปนี้ใครดูจบแล้วฝากกดไลค์กดซับสไครต์นะครับผมขอบคุณมากที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีวันเด็กกองไว้ด้วยครับโอเคผมก็ต้องขอกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเมย์เกิดนะครับนี่เจ้าของช่องก็ยืนนิ่งอยู่นะครับคือเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศงานสนามนะครับผมก็เป็นสนามที่สงขลาก็ถือว่าเป็นรอบเลิกงามยามดีก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศในงานสนามกันนะผมว่าจะเป็นยังไงแต่เสียงเพลงดังมากผมบอกเลยเสียงดังโคตรนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูแต่ละเต็นท์แบบเดินผ่านถ่ายเป็นไฮไลท์อะไรอย่างงี้แล้วก็ดูไปเรื่อยๆว่ามีรถเยอะแค่ไหนแต่ว่าตอนนี้ยังเป็นเวลาประมาณเที่ยงนึงใช่คนก็เลยไม่เยอะเท่าไหร่ต้องรอเย็นๆอาจจะแบบคนเยอะขึ้นนะครับสาวเยอะคือมาเพื่อจะดูสาวๆเดี๋ยวไปดูไม่ได้มาเว้นมาดูสาวเดี๋ยวเราไปถ่ายไฮไลท์เดินแต่ละบูธแต่ละเต็นท์กันA few moments later เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศสนามดูไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงที่พูดหรือเปล่านะครับเพราะว่าเปิดแล้วคือเสียงเพลงมันดังมากนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูก็แบบถ่ายเป็นไฮไลท์ไปนะครับผมไปดูกันไปดูพี่มอสเขาไม่เอารถเราดิเขาไม่เอารถเขาพังไงไอ้เหี้ย
อะไรเลยที่นี่ที่ไหนอ่ะ No left now. ที่นี่ที่ไหนวะที่ไหนที่ไหนปารีสปารีสผมจะพาไปดูแต่ละบูธจะไปด้วยกันเปล่าไปดินี่เดี๋ยวให้พี่บอสเป็นพิธีกรนะครับผมเดินดูแต่ละบูธครับไปดิเปลี่ยนพิธีกรบ้างไงมาดิเอาเต้นแรกก่อนเต้นนี้เลยเต้นนี้ก็เต้นใครนี่รถช่างนายครับขัดออกมากับนี่พลทหารอะไรนะพลทหารหนีทหารหนีเลยหนีทหารก็หนีทหารเพื่อนสาวไม่มามือขวามาเป็นมือขวามากับมือขวามากับมือขวาถ่ายดูถ่ายแบบแต่ละบูธการชั่งตาช่างนะผมชั่งน้ำหนักรถคนดูนะครับผมว่ามันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับผมก็จะเป็นน้องบีมทำยังไงก็จะเป็นน้องบีมพี่บิลลี่นะครับที่กำลังจะวิ่งบรรยากาศครับผมเอารถแข่งมาแข่งว่ายืมรถพี่บิลลี่มาแล้ววันนี้รอลุ้นกันระยะ500 เมตรนะครับก็ต้องลุ้นกันนะเนาะ ใช่